วัสดีครับ อยู่กับผมตูนทีไปเรื่อยนะครับวันนี้ผมก็จะพาทุกท่านนะครับไปที่อำเภอบ้านผือนะครับ แล้วก็ไปอีกสถานที่หนึ่งก็คือเป็นน้ำตกที่ไม่ค่อยมีคนรู้จักนะครับ เป็นน้ำตกที่สวยมากๆนะครับนะอยู่ทางนายุงน้ำโสมนะครับจะเป็นที่ไหนนั้นนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยก็ถึงสถานที่แรกแล้วนะครับก็คือสนามบาสนะครับของบ้านผือนะครับก็ตอนนี้ก็กำลังบำรุงนะครับเราจะทำสนามและถ้าเกิดว่าสนามเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะพามาเล่นที่นี่แน่นอน80เดี๋ยวเราค่อยมาดูอีกครับว่าจะทำยังไงเหล็กเหล็กกับเหล็กนี่ก็โอเคเทเข้าตรงนี้พอเติมครับผมสวัสดีครับก็ถึงบ้านนาแคแล้วนะครับนะชื่อน้ำตกของที่นี่นะครับก็คือน้ำตกตาดขามป้อมนะครับนะเดี๋ยวเราไปยังไงนะเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยทีมงานของเราครับเรากำลังจะไปลุยกันแล้วไปลุยกันเลย
ว่าถ้ามีโอกาสนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปนะครับในคลิปหน้านะครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับน้ำตกนะครับที่นี่นะครับตาดขามป้อมนะครับบ้านนาแคนะครับถ้าใครที่อยากจะมานะครับนะก็อยากจะนั่งรถไปแท็กมานะครับก็ติดต่อได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ของเพื่อนผมไว้นะครับส่วนค่าเดินทางค่าอะไรก็อาจจะก็ตกลงกันเองเลยนะครับนะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสผมจะพาขึ้นไปชั้น3ชั้น2ชั้น3ชั้น4ไปเรื่อยๆเลยนะครับแต่วันนี้นะครับเวลาเราไม่พอครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับแล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับผมจะพาไปเที่ยวที่ไหนไปเล่นบาสที่ไหนนะครับหรือว่าจะพาไปดูการแข่งขันที่ไหนนะครับรอติดตามผมนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับบ๊ายบาย